สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับผมกอดที่พี่พงศ์ครับรับบทเป็นนภาครับผมพิวัฒน์สะท้อนรับบทเป็นสกายครับผมเลยนะครับรับบทเป็นวาเลนครับครับผมบอสชัยพลรับบทพายุครับครับผมแล้ววันนี้พวกเรามาถ่ายแพลวแมกซีรีส์ครับผม so hello you guys today we are shooting Trail Magazine hope you guys enjoy itของผมก็น่าจะเป็นเจ้านายนั่นแหละครับผมบอสตรงตัวเลยครับเพราะแม่คงอยากให้เป็นเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยครับผมชื่อของผมคือโนอึนนะครับผมก็โนอึนภาษาเกาหลีแปลว่าพระอาทิตย์ตกดินครับผมส่วนของผมจริงๆชื่อมาจากลูกพีชแต่ว่าที่สะกดทหารเขาเหมือนเมื่อก่อนนะสะกดชื่อภาษาไทยเป็นทหารอยู่แล้วแต่ชื่อภาษาอังกฤษเป็น CH ที่แปลลูกพีชพอโตมาก็เลยพยายามปรับให้มันเท่ขึ้นแล้วก็ให้มันเหมือนกันก็เลยกลายเป็น PEAT ครับส่วนผมน่าจะมาจากแบรนด์รถครับใช่เพราะพี่ก็เป็นชื่อแบรนด์รถเหมือนกันขี้กลัวสวดมนต์ครับเพราะว่าบอสเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมรู้จักกันมาเคยแบบไปถือศีลด้วยใช่ไหมใช่เลยว่าเราก็เหมือนกันพี่ก็ใส่โมเหมือนกันใส่เหมือนกันใส่เหมือนกันสำหรับผมรู้สึกความอ่อนครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วนอกบทที่พายุเนี่ยบอสมีความเป็นคนที่มีความแบบขี้เล่นบางวันที่แรงต่ำเรียกว่าแรงต่ำมันก็จะมีความช้าๆมีความอ่อนๆนิดนึงก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบอสครับอุลตร้าแมนครับเพราะว่าอุลตร้าแมนมันเป็นการ์ตูนเด็กใช่ไหมคือเรามีความเป็นเด็กสูงก็จะเที่ยวเจ้ามี energy เยอะแล้วก็โตในตัวเองคือชอบอุลตร้าแมนด้วยก็จะชอบมาไล่ฟังพี่พีทวันนี้ผมได้ตัวนี้มาพี่พีทวันนี้ผมได้ตัวนี้มาใส่ในตู้วันนี้นู่นนี่นั่นก็จะเป็นอุลตร้าแมนครับครับผมก็ขี้ลืมด้วยกันครับคือขี้ลืมสมมติขี้ลืมเรียกว่าลืมเป็นประจำได้ไม่หนักแต่สม่ำเสมอผมนะครับลืมหนักสุดในชีวิตคือลืมรถครับผมเคยกลับไปที่เกาหลีนะผมขับรถไปที่หนึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งที่ไม่ใช่กรุงโซลขับไปเสร็จแล้วขากลับผมก็เผลอนั่งรถเหมือนรถไฟกลับมาแล้วผมมาถึงบ้านแล้วผมก็เหมือนแบบจะเดินเอาของที่รถผมก็ลืมเฮ้ยลืมรถเลยพระเจ้าผมมันเป็นแจ๋วถือแจ๋วแล้วกันเจ๋งแจ๋วทำไมแจ๋วจะพูดยังไงดีเลยเป็นคนที่แบบมี energy เยอะอย่างที่พี่บอกนะครับผมก็จะแบบพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ชิงอะไรพี่ไม่เนี่ยผมว่าเนี่ยผมผมพี่พีทผมก็จะมาผมมาแล้วแหละผมก็จะมีเรื่องต่อทางคือเรื่องอะไรพี่พีทสำหรับผมเหรอครับสปอยน้องนะก็ไม่ค่อยขัดใจน้องอยากทำอะไรก็จะแบบผูกคออย่างเงี้ยถึงแบบที่ปากก่อนเงี้ยจะแบบทำแบบแข็งๆทื่อๆใส่บ้างแต่สุดท้ายก็แบบก็ตามใจน้องกับความสุขเล็กๆน้อยๆไงพี่พีทเหรอนึกถึงอะไรหรอนึกถึงความเล่นความที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยจะมีโมเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าพี่พีทก็แบบมีความเป็นเด็กเหมือนกันใช่ก็มีความแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่ารักครับเป็นคนน่ารักรู้สึกว่าเขามีมุมน่ารักเยอะที่ไม่ใช่เป็นมุมที่เป็นพี่อย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่เลยไม่มีใครตอบผมรู้แล้วผมจะพูดอะไรอีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้า3 คนตอบมาว่าคือการกินนัดกันนานไหมเนี่ยไม่ได้นัดจ้าพี่ที่เป็นคนที่แบบชอบกินก็คือเห็นหน้าเวลาเจอหน้าน้องๆก็แต่เวลาเห็นผมพี่ก็เวลานั่งรถผ่านจะมองที่ว่าร้านทำไมแบบกินร้านนี้อร่อยจะรู้โลเคชั่นตอนเปิดกองเนี่ยผมนั่งรถกองนั่งรถตู้ไปแล้วขับผ่านไปโลอะไรขับผ่านทางเลยพี่ก็จะนั่งร้านอร่อยร้านเนี้ยดีมากร้านเนี้ยอร่อยอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็แบบขนาดนั้นเลยเหรอได้อยากหาเรื่องคุยกับน้องๆไงไม่ชี้พูดถึงฟอร์ดพลังช้างครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฟอร์ดเป็นคนที่มี energy เยอะมากมีแรงเยอะมากตอนที่เราทำงานออกกองผมได้ไปฟิตเนสกับฟอร์ด
คือแบบฟอร์ดคือแบบแรงเยอะจริงๆแบบอายุน้อยกว่านะคือแรงโอ้โหแรงเยอะมาก อายุน้อย100 โลไปถึงยกเวท100 โล ผมขี้อ้อนแล้วกันครับผมต้องบอกว่าในรายเราทั้ง4คนเนี่ยฟอร์ดเป็นคนขี้อ้อนที่สุดครับผมโอ้ยน้องน่ารักมากเลยนะคือมันแล้วแต่วันต้องบอกอย่างนี้มันจะมีวันที่ฟอร์ดอยากอ้อนแล้วก็จะมีวันที่ฟอร์ดแบบสมมติฟอร์ดปกติเขาจะเรียกชื่อผมอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าวันไหนฟอร์ดแบบจะมาอ้อนเอาอะไรสักอย่างเนี่ยหรือแบบทำอะไรผิดนะจะเดินมาพี่อึ้งค่ะเสียงที่ 7 เสียงที่ 8 เสียงที่ 11อะไรอย่างเงี้ย ของผมน่าจะเป็นความขี้ใจน้อยครับน้องเป็นน้องเล็กสุดแล้วก็จะมีความแบบว่าพอไปเล่นคนอื่นน้องแบบพวกเราไม่เล่นด้วยใช่ไหมไม่ตามใจก็จะคือแบบงอนได้พี่อื่นนะพี่พีทอ่ะแล้วก็จะเดินหันหลังให้ก่อนเดินหันหลังไปแล้วก็แบบทำเป็นงอนๆแล้วสามีก็จะเดินกลับมาแล้วก็จะมาแกล้งเรา พี่พีกดมัน แบบนี้แหละครับแบบนี้เลย ผมห่วงตัวเองครับผมได้ไหมห่วงเลยดีอ่ะ มันก็ทำไมแบบในเห็นในจอนอกจอก็ให้อื่นจับแบบโอ้ใกล้ๆพิชิต ก็ได้เป็นคนพิเศษ ได้ไหมห่วงตัวเองไม่รู้ห่วงอะไรดี ห่วงของเล่นแล้ว อุลตร้าแมนทำไรเดอร์นี่หมดเลยครับในตู้โชว์ผมไม่ให้ใครผมจะเก็บไว้ผมแบบเพราะวันนี้ผมแทบจะเอาไม่ให้ใครเข้าห้องเลย เดี๋ยวเราไปยกเขากันนะ มา ดีแล้วบอกว่าจากโนอื่นนะครับ หารสาม น่าสนใจ ตอนแรกผมก็แค่สะสมเล่นๆตัว2ตัวไปมาทั้งตู้นี่คือดาวเบนได้ซื้อเบนได้แล้วครับ ไม่ด่าแล้วซื้อเลย เราผมเหรอ ของกิน ห่วงกินแซวเล่น นึกไม่ออกผมอะไรดีเอาเป็นโทรศัพท์ละกันต้องเป็นโทรศัพท์ติดตัว เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเดี๋ยวนี้มันต้องสื่อสารอะไรใช้จ่ายก็คือผ่านโทรศัพท์หมดเลย สมนุษย์เยี่ยมคำตอบ ทำไม อยากคำตอบเหมือนกัน ไม่ผมก็เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราใช้โทรศัพท์แทบทุกอย่างการสื่อสารการจ่ายเงินทุกอย่างต้องมีโทรศัพท์ด้วยถ้าโทรศัพท์หายไปเครื่องหนึ่งนี่เรื่องใหญ่ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนั้นฝากโทรศัพท์ไปที่ดอกนะครับ อะไร ของผมเป็นสร้อยพระครับ เพราะว่ารู้สึกแบบเป็นที่พึ่งทางใจก็จะห้อยสร้อยพระตลอดคือ ถึงแม้ว่าจะต้องเปลี่ยนที่ถ่ายแฟชั่นก็ตามแต่ก็คือจะเก็บไว้ในกระเป๋าอย่างดี คือต้องเอามาทุกวันถึงรู้ว่ายังไงก็ต้องถอดก็เอามา ใช่ใช่ เป็นเพลงเก่าผมชอบมากเพลงนี้ร้องบ่อยมากเป็นเพลงใจรักดวงใจมีรักดังเจ้านกโผบินไปไกลแสนไกลโอเคคุณชากมอพี่ ตั ตา ด บ ผ อก มก่อนแล้วกันผมไม่ค่อยมีเสียง คุณ ถ้าชอบเหรอจริงๆผมชอบหลายเพลงลองนี่เพลงเจ้าหญิงแล้วกันเลือกคีย์ก่อนผมไม่รู้เรื่องถึงไหมคอยคำคืนนี้มีแต่เราอยู่เคียงกายแสนเงาและมีความรักให้เดินแลเธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันจะมีเธอเท่านั้น ยาวไป อย่าไปเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าคุณตอบคนที่ตอบอย่าง ที่คิดออกแล้วเป็นเพลงที่ชอบมาก ชื่อเพลงรักแรกพบของแทนทูคัตเตอร์ จัดมาหนึ่งท่อน เอาแรงตื่นเต้นมากเลยตอนนั้น อันนี้มาไหนตัวร้องหนาท่านรู้ร้องไงนะ ร้องแรก คือเส้นยังไงอันนี้ผมเลยรักพบเป็นยังไง รักแรกพบเป็น เอาเหรอ อะไรนะ 3 4 รักแรกพบแท้จริงเป็นยังไง โอเค เพราะเธอใช่หรือไม่ต่างจากใครที่ฉันเป็นเธอคนแทนหัวใจรู้สึกเองโอเคพอเลยครับเรื่องกินข้าวคุณแล้วคุณ เกาหลี ได้ ได้ไหม ได้
เป็นเกาหลีเป็นเพลงชื่อว่าซอนมือแปลว่าของขวัญก็คือเธอของฉัน เธอและฉัน ไม่ใช่ 나에게만 준비된 선물 같아 달콤한 모든 게 거저만 가 ไม่คือสามคนช่วยได้หมดเลยนะพอพี่อึน ชอบทะเลเขารู้สึกว่าทะเลมันโล่งดี มันทำให้เราเหมือนได้ผ่อนคลายจากเมืองหลวงอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นที่ที่อยากพาไป ของผมอยากพาไปสวนสนุกครับ โอ้ เพราะรู้สึกว่าสวนสนุกมันมีอะไรให้ทำเยอะแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเราได้เห็นรอยยิ้มได้ใช้เวลาอยู่กับเขาแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งหัวเราะหรืออะไรก็ตาม มันน่าจะเป็นความทรงจำที่ดี สิ่งกินของกินเยอะ แสดงว่าเป็นคนชอบความตื่นเต้น ชอบอีกคนที่เรารักกินเหรอ ไม่มันแบบมันได้ใช้เวลาแบบเอนจอยไปด้วยกัน ผมอยากพาไปคล้องกุญแจที่โซลทาวเวอร์ แล้วเคยไปไหมเคยไปไหมอ่ะ ฮะ เคยไปยัง อยากไปแต่ยังไม่เคยไปเลยอะไปรออยู่ว่าจะมีคนไปฟ้องด้วยไหม ครั้งแรกเราชมคนข้างดูเต็มแบบมาไปไหม เขาพี่พีทเหรอ ที่ว่างคือเป็นงั้นแหละ ผมอยากพาไปมูแล้วกัน โอ๊ย ได้ไหม เอาไม่ได้ได้ ก็แบบพาไปไหว้พระแล้วกันคิดว่าแบบอยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยก็ไปเสริมดวงด้วยกันเลยแบบชีวิตดวงคู่กัน ชาติหน้าจะได้เกิด ขึ้น เจอกันอีก อะไรอย่างนี้เอาแบบเบสิกผม รัก แฟน นะครับ ที่ สุดเลย อยาก ให้ แฟน แฟน ของ พวกเรา รัก พวก เรา เยอะ เยอะ นะครับ อ่าขอบคุณ ทุก คนที่ สนับ สนุน พวกเรา ตั้ง แต่ แรกพบ แท้จริงเป็นอย่างไร โอเคครับก็ขอฝากพวกเราทั้ง4คนนะครับในแถวด้วยนะครับ ครับผมฝากด้วยนะครับ อย่าลืมดูไปรอดูชุดเท่ๆของพวกเราในคอลเลคชันกันนะครับ แล้วก็รวมถึงสามารถไปย้อนดูซีรีส์บรรยากาศรักของพวกเราได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI รวมถึงเว็บไซต์ iq.com นะครับ ครับผมแล้วก็ฝากเพลงประกอบซีรีส์ของเราทั้ง ใช่ สามเพลงด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น My Strongest Love Never Say หรือว่า Love in the Air นะครับผมสามารถรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วก็ไปดูมิวสิกวิดีโอได้ที่ m i m e l Music นะครับ ใช่ครับผมในทางนี้พวกเราอยากจะฝากอีเวนต์ต่างๆของเราทั้ง4คนด้วยนะครับผมนะครับผมก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางของมิวอัพเชื่อเลยนะครับ ใช่ครับ อยากเจอพวกเราบ่อยๆ ก็อย่าฝากซัพพอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ซัพพอร์ตเรามาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากพวกเราหลังจากนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย